จากปุโรหิตรูปงามราวกับเทพบุตรสู่พระอ้วนพุงพลุยผู้เมตตานี่คือการเดินทางของพระมหากัจจายนะรูปงามผู้ที่เปลี่ยนชายให้กลายเป็นหญิงเปลี่ยนหญิงให้กลับมาเป็นชายและเปลี่ยนมารให้เป็นพระเรื่องราวของท่านจะเป็นยังไงสนุกสนานน่าตื่นเต้นแค่ไหนเดี๋ยวมารับชมกันครับกับเรื่องราวตำนานของพระสังกัจจายครับณ กรุงอุเชนีสมัยที่พระเจ้าจันทปัตโชตกษัตริย์ผู้มีอำนาจและอุปนิสัยดุดันเป็นผู้ปกครองเมืองเขาทรงมีปุโรหิตผู้หนึ่งชื่อว่าติปิติวัจฉะทำงานรับใช้เจ้าเมืองเป็นอย่างดีเสมอมาและปุโรหิตผู้นี้นะครับก็มีภรรยาชื่อว่านางจันทนะปทุมที่กำลังอุ้มท้องและใกล้จะคลอดเต็มทีแล้วและไม่นานนักนางจันทนะปทุมก็ได้ให้กำเนิดลูกชายออกมา1 คนโดยที่ทารกคนนี้ได้เกิดมาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่สง่างามผิวพรรณผุดผ่องดั่งทองคำเป็นเหตุให้เขาได้ชื่อว่ากาญจนมานพซึ่งกาญจนมานพเนี่ยนะครับก็ได้รับการเลี้ยงดูเป็นอย่างดีเป็นเด็กชายที่โดดเด่นทั้งความเฉลียวฉลาดและรูปร่างหน้าตาที่หล่อเหลาเมื่อเขาเติบใหญ่ขึ้นกาญจนมานพก็ได้เล่าเรียนคัมภีร์ไตรเพศและสามารถสำเร็จวิชาได้อย่างรวดเร็วกระทั่งปุโรหิตปิติวัจฉะตายจากไปกาญจนมานพก็ได้รับตำแหน่งปุโรหิตของเมืองอุเชนีสืบต่อจากพ่อทันทีและถูกเรียกชื่อตามโคดว่ากัจจายนะและกัจจายนะนั้นนะครับก็ทำหน้าที่เป็นปุโรหิตได้อย่างดีจนวันหนึ่งครับที่พระเจ้าจันทปัตโชตมีการประชุมกับเหล่าเสนาอำมาตย์เพื่อแจ้งเรื่องที่ว่าบัดนี้พระพุทธเจ้าได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วและกำลังออกเดินทางไปแสดงธรรมเพื่อประกาศศาสนายังสถานที่ต่างๆอยู่ด้วยความเลื่อมใสของพระเจ้าจันทปัตโชตเขาจึงอยากจะฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้าสักครั้งก็เลยมอบหมายให้กัจจายนะเดินทางไปยังวัดพระเชตวันมหาวิหารเพื่อเชิญเสด็จพระพุทธเจ้าให้เดินทางมาแสดงธรรมยังกรุงอุเชนีเมื่อกัจจายนะได้รับคำสั่งของกษัตริย์มาแล้วเขาก็รีบกลับบ้านไปร่ำลาแม่แล้วออกเดินทางไปตามคำสั่งของราชาพร้อมกับบริวารร่วมทางอีก7 คนการเดินทางของพวกเขาเนี่ยนะครับก็เป็นไปอย่างราบรื่นจนทั้งหมดเดินทางมาถึงวัดพระเชตวันมหาวิหารซึ่งขณะนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่พระพุทธเจ้ากำลังแสดงธรรมะแก่ชาวกรุงสาวัตถีอยู่พอดีกัจจายนะและบริวารที่ได้มาฟังธรรมะด้วยก็เกิดปัญญาแตกฉานในธรรมสามารถบรรลุอรหันต์ได้ในทันทีพวกเขาทั้งหมดจึงขอบวชเป็นภิกษุในพุทธศาสนาพร้อมๆกันและด้วยเหตุที่บรรลุอรหันต์ก่อนจะออกบวชพระพุทธเจ้าจึงให้กัจจายนะและบริวารทั้ง7บวชแบบเอหิภิกขุอุปสมบทคือพระพุทธเจ้าบวชให้ด้วยพระองค์เองโดยพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับแค่กล่าวต่อกัจจายนะและบริวารทั้งหลายด้วยประโยคสั้นๆว่าจงเป็นภิกษุเถิดทำอันเรากล่าวดีแล้วเธอจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิดสิ้นวาจาของพระองค์ปรากฏว่าผมหนวดและก็เคราของกัจจายนะและบริวารก็หายไปโดยที่ไม่ต้องตัดหรือโกนเลยพร้อมกันนี้ยังมีบาทพระและก็จีวรบังเกิดขึ้นบนตัวของพวกเขาเสมือนกับว่าพวกเขาเนี่ยบวชมาแล้วหลาย10 พรรษาอย่างน่าอัศจรรย์หลังจากเสร็จสิ้นการอุปสมบทแล้วพระกัจจายนะก็ไม่ลืมหน้าที่ที่ตนเองได้รับมอบหมายมาเขาได้ทำการเชิญเสด็จพระพุทธเจ้าให้ไปแสดงธรรมะยังกรุงอุเชนีแต่พระพุทธเจ้าก็ขอปฏิเสธและมอบหมายให้พระกัจจายนะเป็นตัวแทนของพระองค์ไปแสดงธรรมะแทนเพราะเชื่อมั่นว่าพระมหากัจจายนะจะทำให้กษัตริย์และชาวเมืองเกิดความเลื่อมใสในธรรมได้อย่างแน่นอนพระมหากัจจายนะพร้อมด้วยพระอรหันต์อีก7 รูปที่บวชพร้อมกันจึงพากันเดินทางกลับไปยังเมืองอุเชนีอีกครั้งแต่การเดินทางในขากลับนั้นนะครับเหล่าพระสงฆ์ก็ได้แวะผ่านเข้าไปยังเมืองน้อยเมืองใหญ่มากมายจนกระทั่งมาถึงเมืองนาลินิคมพระมหากัจจายนะและคณะก็ได้พากันเดินบิณฑบาตตามบ้านเรือนต่างๆซึ่งในเมืองนาลินิคมแห่งนี้เองล่ะครับมีลูกสาวเศรษฐีเก่าแก่คนหนึ่งที่เธอดันกลายมาเป็นผู้ตกทุกข์ได้ยากอาศัยหาเลี้ยงชีพโดยการเป็นแม่นมช่วยเลี้ยงเด็กอ่อน
ซึ่งถึงแม้ว่าตอนนี้เธอจะไม่ได้ร่ำรวยเงินทองเหมือนกับเศรษฐีคนอื่นๆแต่เธอผู้นี้นะครับกลับเป็นหญิงที่มีผมสวยเงางามและก็ยาวมากๆใครที่ได้พบเห็นนางผมงามผู้นี้ต่างก็ต้องเอ่ยชื่นชมและอิจฉานางเพราะอยากจะมีผมที่หนาและก็สวยเหมือนกับนางบ้างและในเมืองนารินิคมแห่งนี้เองล่ะครับก็ยังมีลูกสาวเศรษฐีคนหนึ่งที่เธอเนี่ยอยากจะได้ผมของนางผมงามมาครอบครองมากๆเพราะแม้ว่าเธอเองจะเกิดมาร่ำรวยเงินทองมากกว่าแต่เธอดันเกิดมาเป็นหญิงที่ไร้ผมต้องเอาผ้ามาปกคลุมปิดบังศีรษะเอาไว้อยู่เสมอทำให้เธอเนี่ยรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองเลยแม้ว่านางไร้ผมจะพยายามตื้อต่อรองเสนอเงินตั้งแต่100กหาปณะไปจนถึง 1,000 กหาปณะเพื่อแลกกับผมของนางผมงามแล้วก็ตามแต่นางผมงามก็ไม่เคยยินยอมที่จะตัดผมเพื่อขายให้กับนางไร้ผมเลยจนกระทั่งนางผมงามได้มีโอกาสพบกับพระมหากัจจายนะและคณะสงฆ์ที่เข้ามาบิณฑบาตในชุมชนด้วยกิริยาอันสงบนิ่งน่าเลื่อมใสและรูปลักษณ์ที่งดงามคล้ายกับพระพุทธเจ้ามากๆนางผมงามจึงเกิดความศรัทธาอยากจะทำทานแก่พระภิกษุสงฆ์กลุ่มนี้เมื่อเธอได้เห็นบาตรทั้ง8ที่ยังว่างเปล่าของพระสงฆ์เธอก็ไม่รอช้าครับรีบขอนิมนต์คณะของพระกัจจายนะเข้ามาที่บ้านของนางเพื่อรับบาตรแต่ทว่าตอนนี้นางผมงามเนี่ยไม่มีทรัพย์สินใดๆติดตัวเลยเธอมีแต่เพียงความปรารถนาที่อยากจะใส่บาตรและก็มีผมที่สละสลวยสวยงามของตนเองเท่านั้นนางผมงามจึงตัดสินใจตัดผมของตัวเองมอบให้กับนางรับใช้นำเอาไปขายให้กับนางไร้ผมในทันทีสาวใช้ก็ทำตามคำขอของเจ้านายรีบเอาเส้นผมแสนงามเดินทางไปยังบ้านของนางเศรษฐีไร้ผมแล้วเสนอขายผม1 ช่อแลกกับเงิน 1,000 กหาปณะทันทีแต่ทว่าบัดนี้นะครับนางไร้ผมเนี่ยกลับไม่ได้อยากได้ผมของนางผมงามแล้วเพราะเธอรู้สึกผิดหวังมากที่ก่อนหน้านี้เธอพยายามอย่างมากที่จะขอซื้อผมช่อนี้แต่นางผมงามกลับไม่ยอมขายให้เลยเมื่ออยู่ดีๆมีคนเอาผมของนางมาเสนอขายให้เองถึงที่บ้านเธอจึงไม่อาจจะซื้อมันได้ในราคาเท่าเดิมอีกแล้วนางไร้ผมจึงตัดสินใจขอรับซื้อผมช่องามด้วยเงินเพียง8 กหาปณะเท่านั้นสาวรับใช้เนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับจำใจต้องรับเอาเงิน8 กหาปณะนั้นกลับไปหาเจ้านายฝ่ายนางผมงามที่ต้องการจะทำทานด้วยใจที่บริสุทธิ์ก็ไม่ได้คิดเสียใจอะไรเธอรีบให้สาวรับใช้นำเอาเงินทั้งหมดไปจัดหาอาหาร8 สำรับละ1 กหาปณะแล้วนำไปถวายให้แก่พระมหากัจจายนะและพระสงฆ์ท่านอื่นๆแทนตนเพราะนางเนี่ยรู้สึกอายเล็กน้อยที่ตอนนี้ตัวเองต้องหัวโล้นแต่แม้ว่านางผมงามจะไม่ได้มาถวายอาหารด้วยตนเองแต่พระมหากัจจายนะก็รับรู้ได้ว่าอาหารเหล่านี้มาจากความศรัทธาของนางผมงามผู้มีอุปนิสัยดีและงดงามพระมหากัจจายนะจึงให้คนรับใช้ของนางกลับไปเรียกนางผมงามออกมาพบและทันทีที่นางผมงามออกมาไหว้พระเถระทั้งหลายอภินิหารแห่งการให้ทานด้วยใจอันบริสุทธิ์ก็บันดาลให้เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้นเมื่อผมของนางผมงามค่อยๆยาวจนกลับมาสลวยสวยงามเหมือนเดิมภายในไม่กี่นาทีพระมหากัจจายนะและภิกษุทั้งหลายต่างก็ยินดีและก็ขอบคุณสำหรับอาหารที่เธอถวายให้อย่างตั้งใจก่อนจะร่ำลานางผมงามกับนางรับใช้พากันเหาะขึ้นฟ้าออกเดินทางจากเมืองนารินิคมไปยังเมืองอุเชนีต่อไปครับไม่นานนักนะครับพระมหากัจจายนะและคณะก็เหาะมาถึงอุทยานของพระเจ้าจันทปัตโชติโดยสวัสดิภาพคนเฝ้าอุทยานที่ได้เห็นก็ถึงกับอึ้งจนอ้าปากค้างรีบวิ่งไปรายงานพระเจ้าจันทปัตโชติในทันทีว่ากัจจายนะปุโรหิตและคณะบัดนี้ได้ออกบวชและกลับมาถึงเมืองแล้วพระเจ้าจันทปัตโชติได้ยินแบบนั้นก็ปราบปลื้มใจอย่างมากรีบออกเดินทางมากราบถวายการต้อนรับด้วยความเคารพและเลื่อมใสและก็ไม่ลืมที่จะถามถึงพระพุทธเจ้าที่เขาต้องการพบแต่เมื่อพระเจ้าจันทปัตโชติได้รู้ว่าพระพุทธเจ้าได้ส่งพระมหากัจจายนะมาแทนเขาก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรยินดีที่จะให้พระมหากัจจายนะแสดงธรรมะแก่ตนเองด้วยความบริสุทธิ์ใจ
ไม่นานหลังจากที่ได้ฟังธรรมะแล้วนะครับพระเจ้าจันทปัตรโชติก็เกิดความสงบนิ่งในใจและก็เกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอย่างมากซึ่งนอกเหนือจากธรรมะแล้วนะครับพระเจ้าจันทปัตรโชติยังได้มีโอกาสฟังเรื่องราวของนางผมงามในเมืองนาลินิคมด้วยจนพระเจ้าจันทปัตรโชติเนี่ยอยากจะรู้ว่าผู้หญิงจิตใจงดงามผู้นี้เขาเป็นใครกันราชาจึงสั่งให้บริวารเดินทางไปเรียกนางผมงามมาเข้าพบทันทีและเมื่อทั้งคู่ได้เจอกันแล้วพวกเขาก็ตกหลุมรักซึ่งกันและกันตั้งแต่แรกเห็นพระเจ้าจันทปัตรโชติจึงขอนางผมงามแต่งงานและแต่งตั้งเธอให้เป็นมเหสีแห่งเมืองอุเชนีนับตั้งแต่บัดนั้นทั้งสองเนี่ยนะครับกลายเป็นเจ้าเมืองที่ศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาอย่างยิ่งคอยถวายอาหารแก่ภิกษุทั้งหลายอย่างสม่ำเสมอประชาชนทั้งหลายเองก็ได้มีโอกาสฟังธรรมะจากพระมหากัจจายนะกันอย่างทั่วหน้าจนไม่นานเมืองอุเชนีก็เต็มไปด้วยชาวพุทธและมีผู้ออกบวชศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้ากันอย่างมากมายจนเมื่อเวลาผ่านไปพระมเหสีผมงามก็ได้ให้กำเนิดลูกชายพระเจ้าจันทปัตรโชติจึงได้ขออนุญาตสร้างวิหารขึ้นในอุทยานเพื่อถวายให้แก่พระมหากัจจายนะใช้เป็นพุทธสถานต่อไปหลังจากที่พระมหากัจจายนะได้แสดงธรรมะแก่ชาวเมืองอุเชนีจนพุทธศาสนาในเมืองรุ่งเรืองอย่างดีแล้วพระมหากัจจายนะจึงออกเดินทางกลับไปหาพระพุทธเจ้าและเมื่อท่านไปถึงตอนนั้นเองล่ะครับพระพุทธเจ้าก็กำลังแสดงธรรมะแก่เหล่าภิกษุอยู่พอดีแต่ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นกลับยังไม่เข้าใจหลักธรรมอย่างถ่องแท้พวกเขาจึงพากันไปหาพระมหากัจจายนะเพื่อให้ท่านอธิบายขยายความหลักธรรมดังกล่าวให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นซึ่งพระมหากัจจายนะเนี่ยนะครับก็สามารถขยายความทำให้ภิกษุท่านอื่นๆได้รู้แจ้งและเข้าใจอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นพระพุทธเจ้าจึงยกย่องพระมหากัจจายนะว่าเป็นผู้มีปัญญาล้ำเลิศเป็นเอตทัคคะในการเทศนาขยายความแห่งธรรมที่พระพุทธองค์แสดงไว้โดยย่อให้พิสดารทำให้นับจากวันนั้นล่ะครับพระมหากัจจายนะจึงกลายเป็นผู้ช่วยของพระพุทธเจ้าในการขยายพุทธภาษิตให้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นเรื่อยมากระทั่งมีอยู่วันหนึ่งครับทุกคนพระมหากัจจายนะก็ได้มีโอกาสไปพักอาศัยอยู่บนภูเขาทางใต้ของแคว้นอวันตีที่นี่เองล่ะครับท่านได้พบกับชายคนหนึ่งชื่อว่าโสนอุบาสกที่ได้มาฟังธรรมะกับพระมหากัจจายนะจนเกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเขาจึงจัดสร้างวิหารที่อุดมสมบูรณ์ด้วยร่มเงาและแหล่งน้ำใกล้ๆกับภูเขาก่อนจะนิมนต์พระเถระทั้งหลายให้มาอยู่ในวิหารนั้นและไม่นานครับโสนก็กลายเป็นผู้อุปถัมภ์ของพระมหากัจจายนะดำรงชีวิตอยู่ในศีลในธรรมอย่างดีเรื่อยมากระทั่งอยู่มาวันหนึ่งโสนก็ได้มีโอกาสเดินทางไปยังเมืองอุเชนีกับเหล่าพ่อค้าแต่ในระหว่างทางนั้นทั้งหมดก็ได้พากันหยุดพักอยู่ในดงป่าแห่งหนึ่งด้วยความแออัดของผู้คนที่ต้องมานอนรวมกันมันก็เลยทำให้โสนรู้สึกอึดอัดมากเขาจึงพยายามหลีกหนีความแออัดโดยการไปนอนอยู่ท้ายเกวียนเพียงลำพังแทนกระทั่งถึงรุ่งเช้าหมู่เกวียนที่รีบกันอย่างมากก็รีบเตรียมข้าวของเคลื่อนย้ายเกวียนออกเดินทางกันต่อทันทีโดยที่ไม่มีใครสนใจไปปลุกโสนที่นอนอยู่ท้ายขบวนเลยเพราะว่าความรีบร้อนเมื่อโสนตื่นขึ้นมาเขาจึงไม่เห็นใครสักคนโสนเนี่ยนะครับจึงต้องพยายามเดินทางต่อไปเพียงคนเดียวโดยอาศัยตามรอยเกวียนของพ่อค้าไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาหยุดพักที่ใต้ต้นไทรต้นหนึ่งซึ่งที่ใต้ต้นไทรต้นนี้เองล่ะครับมีเปรตผู้หิวโหยตนหนึ่งยืนกินเนื้อของตนเองอยู่โสนที่ได้เห็นแบบนั้นก็รู้สึกเวทนาอย่างมากเขาจึงเอ่ยถามกับเปรตตนนั้นว่าเจ้าทำกรรมอะไรมาถึงต้องมานั่งกินเนื้อของตนเองเช่นนี้เปรตตนนั้นจึงตอบว่าชาติก่อนเขาเคยเกิดเป็นพ่อค้ามาก่อนแต่เขาเนี่ยค้าขายด้วยความทุจริตหลอกลวงเอาของกินของคนอื่นมาเคี้ยวเล่นและเมื่อสมณะเดินมาบิณฑบาตเขาก็ไม่พอใจที่สมณะเนี่ยมาขอข้าวกินก็เลยด่าว่าสมณะไปว่าให้เคี้ยวกินเนื้อของตัวเองซะสิด้วยเหตุนี้ชาตินี้เขาจึงต้องเกิดมาเป็นเปรตเสวยทุกข์โดยการกินเนื้อของตัวเองแบบนี้ต่อไปเมื่อโสนอุบาสกได้ฟังดังนั้นก็รู้สึกสลดใจเอามากๆเลยนะครับจ
จนกระทั่งมาถึงกรุงอุเชนีเขาก็รีบเข้าไปขอกับพระมหากัจจายนะเพื่อออกบวชทันทีแต่พระมหากัจจายนะเนี่ยเห็นว่าญาณของโสนะยังไม่แก่กล้าพอที่จะเป็นภิกษุจึงได้ยับยั้งเอาไว้ก่อนเพื่อให้เขาได้ฝึกฝนตนเองอยู่ระยะหนึ่งกระทั่งเห็นว่าโสนะมีญาณแก่กล้าพอแล้วพระมหากัจจายนะจึงยินยอมจะบวชให้ซึ่งในสมัยนั้นนะครับการบรรพชาโดยสาวกจะต้องทำด้วยองค์ทศวรรษคือจะต้องหาพระสงฆ์ให้ครบ10 รูปจึงจะสามารถบวชได้แต่แคว้นอวันตีเป็นชนบทมีภิกษุไม่พอที่จะบวชให้โสนะได้พระมหากัจจายนะเถระจึงต้องใช้เวลานานถึง3 ปีถึงจะจัดหาภิกษุสงฆ์ให้ครบองค์ประชุมทศวรรษได้เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วโสนะก็ได้อุปสมบทเป็นพระโสนะดังที่ตั้งใจเอาไว้และเมื่อพระโสนะบวชมาได้ระยะหนึ่งท่านก็ได้ขออนุญาตพระมหากัจจายนะให้ช่วยพาเดินทางไปพบพระพุทธเจ้าเพราะอยากจะแก้ไขพุทธบัญญัติเกี่ยวกับองค์ทศวรรษให้แก่แคว้นชนบทที่หาภิกษุได้ยากให้สามารถทำการอุปสมบทได้เมื่อมีภิกษุครบองค์ประชุมอย่างน้อย5 รูปก็พอเมื่อพระพุทธเจ้าได้พิจารณาแล้วก็ทรงอนุญาตและกลายเป็นข้อบัญญัติของสงฆ์ที่ใช้กันมาจวบจนถึงทุกวันนี้ฝ่ายด้านพระมหากัจจายนะหลังจากร่วมแก้ไขบัญญัติของสงฆ์แล้วท่านก็ได้มีโอกาสเดินทางไปยังโสเรยนครซึ่งที่นี่เองก็มีผู้คนมากมายมาคอยใส่บาตรด้วยความเลื่อมใสเหมือนเช่นทุกๆเมืองที่เคยผ่านมาแต่ด้วยรูปลักษณ์ที่งดงามและผิวพรรณผุดผ่องเป็นสีทองของพระมหากัจจายนะมันจึงไปเตะตาโสรยมานพที่กำลังนั่งยานน้อยมากับเพื่อนสนิทขณะที่พวกเขากำลังหยุดพักอยู่ข้างทางนั่นเองแหละครับโสรยมานพก็บังเกิดจิตอกุศลหลงไหลในความงามและผิวพรรณของพระมหากัจจายนะจนคิดว่าอยากจะได้ท่านเนี่ยมาครอบครองหรือไม่งั้นถ้าหากเขามีภรรยาก็ขอให้ภรรยาของเขาสวยงามเหมือนกับพระมหากัจจายนะจะได้ช่วยเสริมบารมีให้แก่ตนเองด้วยความคิดอันพิเรนนี้เองล่ะครับจู่ๆผมของโสรยะก็ยาวขึ้นหน้าอกที่เต็มไปด้วยมัดกล้ามก็กลายเป็นเต้านมเต่งตึงรูปร่างและเสื้อผ้าก็เปลี่ยนไปเป็นผู้หญิงอย่างน่าประหลาดโสรยะตกใจและเสียใจมากร่ำให้วิ่งหลบหนีไปจากเพื่อนสนิทและบริวารในทันทีเพราะรู้สึกอับอายนับตั้งแต่วันนั้นมาล่ะครับผมในโสเรยนครก็ไม่มีใครจดจำโสรยะได้อีกเลยเพื่อนสนิทและพ่อแม่ของโสรยะต่างก็เสียใจมากเพราะคิดว่าโสรยะคงตายจากไปแล้วเพราะไม่ว่าพวกเขาจะเสาะหากันเท่าไหร่พวกเขาก็ไม่เคยพบเห็นตัวโสรยะอีกเลยซึ่งตอนนี้นะครับโสรยะที่ไม่มีหน้าจะอยู่เมืองเดิมของตนเองได้อีกแล้วเขาก็ตัดสินใจติดตามขบวนพ่อค้ากลุ่มหนึ่งไปยังเมืองตะกะศิลาเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่และก็ด้วยความงามของโสรยะเนี่ยแหละครับโสรยะก็ดันถูกบุตรของเศรษฐีคนหนึ่งตกหลุมรักและก็ตามตื้อตามจีบเขาอยู่ทุกวี่ทุกวันจนไม่นานครับโสรยะก็ยอมรับตัวตนใหม่ของตนเองตัดสินใจแต่งงานกับเศรษฐีใช้ชีวิตในร่างผู้หญิงต่อไปและไม่นานจากนั้นครับเขาก็ได้ให้กำเนิดลูกชาย2 คนชีวิตในบทบาทของผู้เป็นแม่ของโสรยะจึงดำเนินไปอย่างมีความสุขจนกระทั่งวันหนึ่งความทรงจำเก่าก็ได้หวนกลับคืนเมื่อโสรยะได้พบกับเพื่อนสนิทในเมืองตะกะศิลาเธอจึงเชิญเพื่อนคนนั้นมาพูดคุยด้วยบอกเล่าความจริงที่เกิดขึ้นกับตนเองให้กับเพื่อนได้รับรู้เพื่อนของโสรยะเนี่ยก็แทบไม่อยากจะเชื่อหูตัวเองเลยนะครับว่าผู้ชายเนี่ยจะกลายเป็นผู้หญิงได้จริงๆแต่ด้วยเรื่องราวความหลังมากมายที่พวกเขาเคยใช้ชีวิตมาด้วยกันโสรยะก็บอกเล่ามันได้หมดทุกอย่างเขาจึงมั่นใจว่าหญิงคนนี้ก็คือโสรยะเพื่อนของเขาที่หายไปจริงๆเพื่อนของโสรยะเนี่ยนะครับเข้าใจดีว่าเขานั้นคิดถึงตัวตนเดิมของตนเองมากเพื่อนจึงแนะนำให้โสรยะไปขอขมาพระมหากัจจายนะอย่างจริงใจซึ่งขณะนี้ท่านก็มาอยู่ในเมืองตะกะศิลาพอดีด้วยโสรยะจึงขอกับสามีให้นิมนต์พระมหากัจจายนะมาฉันอาหารที่บ้านก่อนที่โสรยะจะคุกเข่าเข้าไปกราบขอขมาท่านด้วยความจริงใจต่อความคิดอันเป็นอกุศลก่อนหน้านี้ซึ่งพระมหากัจจายนะก็ให้อภัยเขาอย่างไม่ลังเลท่ามกลางผู้คนมากมายในบ้านเศรษฐีนั่นเองล่ะครับ
จู่ๆโสรายะก็กลับคืนร่างเป็นชายในทันทีทุกคนเนี่ยต่างก็ตกใจและประหลาดใจกับสิ่งที่เห็นอย่างมากโดยเฉพาะเศรษฐีผู้เป็นสามีซึ่งแม้ว่าเศรษฐีเนี่ยจะเสียใจมากแค่ไหนก็ตามนะครับแต่เขาก็ไม่คิดรังเกียจโสรายะเลยเขาเข้าใจความรู้สึกของโสรายะทุกอย่างและยินดีที่จะแยกย้ายจากกันไปแต่เขาขอเลี้ยงดูลูกทั้งสองที่เกิดจากพวกเขาเอาไว้เองโสรายะก็ยินดีก่อนที่เขาจะตัดสินใจออกบวชเป็นพระภิกษุเพื่อศึกษาธรรมะจากพระมหากัจจายนะจนไม่นานพระโสรายะก็สามารถบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ในที่สุดหลังจากเหตุการณ์ของพระโสรายะแล้วเนี่ยนะครับพระมหากัจจายนะก็ได้มีโอกาสเดินทางไปแสดงธรรมในที่ต่างๆและก็ด้วยความงามเสมือนกับพระพุทธเจ้าของท่านเองนี่แหละครับทุกคนมันก็ทำให้ผู้คนรวมถึงเทวดานางฟ้าทั้งหลายต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าท่านช่างเหมือนพระพุทธเจ้าซะเหลือเกินทำให้พระมหากัจจายนะรู้สึกไม่สบายใจอย่างมากเมื่อท่านได้รับคำสรรเสริญว่าตนเหมือนดั่งพระพุทธเจ้าเพราะท่านเห็นว่ามันไม่เหมาะสมและอาจจะทำให้เหล่าสาวกเข้าใจผิดได้พระมหากัจจายนะจึงตัดสินใจปลีกวิเวกทันทีออกธุดงค์ไปยังที่ห่างไกลผู้คนเพียงลำพังนับตั้งแต่บัดนั้นเพื่อหวังว่าตนเองจะไม่ทำให้เกิดการเปรียบเทียบในสิ่งที่ไม่ควรอีกจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งครับขณะที่พระมหากัจจายนะได้ตั้งจิตสมาธิจนระลึกถึงอดีตชาติของตนเองและก็ได้เห็นถึงเหตุว่าทำไมตนเองจึงได้เกิดมามีรูปลักษณ์คล้ายคลึงกับพระพุทธเจ้าเช่นนี้ซึ่งปรากฏว่าเมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าบำเพ็ญทานบารมีในชาติของพระเวสสันดร นั้นขณะนั้นนะครับพระมหากัจจายนะก็ยังเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์และพระเวสสันดรที่ถูกขับไล่ออกจากบ้านเมืองไปพร้อมกับครอบครัวก็ต้องระเหเร่ร่อนไปใช้ชีวิตอยู่ในป่าอย่างยากลำบากจนได้ไปเจอกับอาสมกลางป่าที่พระอินทร์สร้างขึ้นพระเวสสันดรจึงได้บวชเป็นฤาษีและใช้ชีวิตอย่างสงบกับครอบครัวที่นั่นโดยที่ยังคงตั้งมั่นว่าในชาตินี้จะให้ทานทุกอย่างเพื่อสั่งสมบารมีเป็นพระพุทธเจ้าในชาติสุดท้ายจนกระทั่งชูชกเท่าเดินทางมาขอกันหากับชาลีไปพระเวสสันดรจึงจำใจต้องยกลูกทั้งสองให้แก่ชูชกและการเดินทางของกันหากับชาลีในครั้งนั้นล่ะครับมันโหดร้ายและยากลำบากอย่างมากในตอนกลางคืนที่ชูชกผูกเปลนอนอยู่บนต้นไม้อย่างปลอดภัยเด็กชายและเด็กหญิงก็จะถูกจับมัดไว้ที่ต้นไม้ต้องเผชิญกับความน่ากลัวของป่าอันมืดมิดเพียง2 คนพระมหากัจจายนะซึ่งเป็นเทวดาจึงลงมาช่วยเหลือพร้อมกับเทพธิดาตนหนึ่งโดยแปลงกายเป็นพระเวสสันดรและพระนางมัตสีเข้าไปหากันหากับชาลีคอยป้อนน้ำและอาหารทิพย์ให้จนอิ่มก่อนจะกล่อมให้ทั้งสองนอนหลับอยู่ในป่าได้อย่างสงบปลอดภัยด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ชาตินี้พระมหากัจจายนะจึงเกิดมามีรูปลักษณ์เช่นเดียวกับพระพุทธองค์และได้รับคำสรรเสริญเช่นนี้เมื่อพระมหากัจจายนะที่เห็นว่าตนเองไม่สมควรจะได้รับคำสรรเสริญเทียบเท่ากับพระพุทธเจ้าอีกต่อไปท่านจึงตั้งจิตอธิษฐานขอเปลี่ยนรูปกายของตนเองจากเดิมให้กลายเป็นพระสงฆ์ที่มีรูปร่างท้วมพุงพรุ้ยใบหน้ายิ้มแย้มอิ่มเอิบและดูใจดีทันใดนั้นล่ะครับรูปร่างของท่านก็เปลี่ยนไปดั่งใจนึกพระมหากัจจายนะจึงรู้สึกสบายใจขึ้นที่จะกลับไปพบปะกับผู้คนอีกครั้งท่านจึงกลับไปร่วมติดตามพระพุทธเจ้าพร้อมกับเหล่าสงฆ์รูปอื่นต่อไปกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งครับที่พระมหากัจจายนะพร้อมด้วยภิกษุอีก500รูปที่ร่วมติดตามพระพุทธเจ้าออกธุดงค์ไปจนถึงทางแยก3 แพร่งและมี2 เส้นทางให้เลือกไปต่อ2 เส้นทางนี้นะครับก็ล้วนไปถึงเป้าหมายได้เหมือนกันโดยในเส้นทางแรกนั้นเป็นเส้นทางที่จะถึงที่หมายเร็วกว่ามากแต่ทางค่อนข้างที่จะทุรกันดารเป็นหลุมเป็นบ่อทั้งยังไม่ค่อยมีผู้คนอาศัยอยู่ด้วยถ้าหากไปทางนี้ก็อาจจะได้รับความเดือดร้อนเรื่องอาหารได้ส่วนทางที่2นั้นแม้จะอ้อมและใช้ระยะเวลานานกว่ามากแต่เป็นเส้นทางที่ราบเรียบมีผู้คนตั้งบ้านเรือนอาศัยอยู่กันอย่างมากมายพระพุทธเจ้าจึงถามกับเหล่าสงฆ์ว่าอยากจะไปเส้นทางไหนซึ่งเสียงเนี่ยนะครับมันก็ได้แตกออกเป็น2 เสียงบ้างก็จะให้ไปทางธุรกันดารที่แม้มันจะลำบากแต่มันก็ไปถึงที่หมายเร็วกว่าหลายเท่า
แต่อีกกลุ่มหนึ่งก็เลือกที่จะไปทางอ้อมที่แม้ว่ามันจะใช้เวลานานแต่มันก็ไม่ลำบากเรื่องอาหารการกินเมื่อพระพุทธเจ้าเห็นพระสงฆ์เริ่มโต้เถียงกันพระองค์จึงตัดสินใจเลือกเส้นทางโดยท่านเนี่ยนะครับตัดสินใจว่าจะไปทางอ้อมถ้าหากพระศิวลีผู้เป็นเลิศด้านลาภสักการะเดินทางมาด้วยและจะเลือกไปทางธุระกันดารหากพระมหากัจจายนะเดินทางมาด้วยซึ่งปรากฏว่าในการธุดงค์ครั้งนี้พระศิวลีไม่ได้มาด้วยพระพุทธเจ้าจึงเลือกให้สงฆ์ทั้ง500รูปออกเดินทางไปตามเส้นทางธุระกันดารในรุ่งเช้าซึ่งหลังจากที่พระสงฆ์แยกย้ายกันไปจำวัดที่กฎของตนเองแล้วพระมหากัจจายนะก็นั่งสงบนิ่งและครุ่นคิดสงสัยว่าเหตุใดตัวเองถึงสำคัญจนเป็นเหตุในการเลือกเส้นทางในครั้งนี้ด้วยพระมหากัจจายนะเนี่ยนะครับจึงยกมือสองข้างขึ้นมาปิดตาของตัวเองเพื่อระลึกถึงสาเหตุทั้งหมดจนได้เห็นว่าในอดีตชาติหนึ่งท่านเคยเกิดมาเป็นหมอรักษาโรคที่ตลอดการรักษาเนี่ยไม่เคยคิดค่าตอบแทนใดๆจากใครเลยด้วยบุญญาธิการและคุณงามความดีของท่านนี้เองจึงทำให้พระพุทธเจ้ามั่นใจว่าการธุดงค์ในครั้งนี้บารมีของพระมหากัจจายนะจะทำให้คณะสงฆ์ทั้งหลายไม่ต้องพบกับความยากลำบากซึ่งการปิดตาด้วยฝ่ามือทั้งสองข้างเพื่อระลึกชาตินี้เองล่ะครับได้กลายมาเป็นพระมหากัจจายนะปางเข้านิโรธสมาบัติปิดตาอธิษฐานหรือในบางที่ก็จะถูกเรียกว่าพระปิดตาปางมหาลาภที่มีความหมายเกี่ยวกับชีวิตที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์และเจริญรุ่งเรืองนั่นเองจนกระทั่งถึงรุ่งเช้าวันถัดมาครับในตอนที่พระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์จะออกเดินธุดงค์ในเส้นทางธุรกันดารต่อไปก็ได้มีมนุษย์และเทวดามากมายมาร่วมกันใส่บาตรอย่างล้นหลามทำให้พระพุทธเจ้าและภิกษุอีกทั้ง500รูปไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารการกินเลยแม้แต่น้อยจนกระทั่งถึงที่หมายอย่างปลอดภัยและไม่นานหลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันปรินิพพานไปแล้วพระมหากัจจายนะก็ยังคงบำเพ็ญกิจของพระเถระอย่างครบถ้วนเผยแผ่หลักธรรมและสร้างคุณประโยชน์แก่พุทธศาสนิกชนโดยทั่วอย่างสม่ำเสมอจนกระทั่งถึงเวลาอันสมควรแก่อายุไขท่านก็ได้ดับขันปรินิพพานไปอย่างสงบแต่เรื่องราวและคำสอนของท่านก็ยังคงถูกเล่าขานสืบต่อกันมาอย่างต่อเนื่องจวบจนถึงทุกวันนี้นั่นเองครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวตำนานของพระสังกัจจายที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนมากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย